Art for Fun Art for You ตอนทิวลิปกระซิบเพลง Singing Tulip by แตงโมเมลอนเองจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาวาดทิวลิป2แบบด้วยกันนะคะแบบแรกก็คือทิวลิปแบบจริงจังนะคะหรือทิวลิปแบบที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นทิวลิปแบบที่เรียกว่าทิวลิปร้องเพลงนะคะเป็นยังไงมาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะอย่างแรกนะคะก็คือกระดาษวาดรูปนะคะอย่างที่2ก็คือสีน้ำในที่นี้เราใช้สีน้ำแบบแพลตเลตนะคะอย่างที่3นะคะก็คือผู้กันเบอร์5นะคะก็คืออันนี้นะคะแล้วก็เบอร์1นะคะแล้วเราก็ใช้ผู้กันเบอร์0สีฟ้าอันนั้นนะคะสำหรับใช้ในการตัดเส้นตาของทิวลิปร้องเพลงแปรงสีฟันแล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะหลังจากนี้ก็มีน้ำเปล่านะคะแล้วก็นี่แหละค่ะสีน้ำด้านในก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวาดทิวลิปแบบแรกนะคะก็คือทิวลิปแบบจริงจังนะคะว่าจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเราก็เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้สีม่วงนะคะซึ่งในที่นี้นะคะเราก็ใช้สีม่วงนี้ก็คือ Purple Lake นะคะเอาละค่ะเราก็ระบายกลีบแรกลงไปก่อนนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับหยดน้ำแบบนี้โดยข้างบนปลายกลีบนะคะก็ไม่ต้องแหลมมากให้แบบมีหยักๆนิดหน่อยดูเป็นธรรมชาตินะคะคอนเซปต์ของเรานี้ก็คือคอนเซปต์เป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะแล้วเราก็ลงสีในกลีบนะคะจะมีเว้นสีขาวไว้เล็กน้อยเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ2นะคะก็คือเราจะระบายกลีบด้านหลังเข้มกว่ากลีบแรกเล็กน้อยนะคะก็ระบายกลีบด้านหลังเล็กน้อยคือที่อาจจะเข้มกว่ากลีบแรกก็เพราะว่าจะได้ดูเหมือนเป็นเงาด้านหลังนะคะแล้วก็เติมกลีบด้านซ้ายและกลีบด้านขวานะคะโดยอาจจะเว้นสีขาวไว้อีกเช่นเคยนะคะเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะทีนี้นะคะเราก็มาเก็บรายละเอียดกลีบตรงกลางนิดหน่อยหลังจากที่พื้นหลังสีม่วงอ่อนเริ่มแห้งแล้วนะคะแล้วเราก็เติมกลีบในสุดให้แบบเข้มสุดนะคะเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าอยู่ลึกสุดนะคะโดยการทำให้เข้มก็คือเราไม่ต้องผสมน้ำลงไปมากนะคะหลังจากนั้นเราก็แซมสีแดงลงไปนะคะเล็กน้อยในแต่ละกลีบนะคะหรือเพื่อนๆอาจจะแต้มสีอื่นที่ใกล้เคียงกันลงไปก็ได้เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มทำก้านกันเลยค่ะโดยวาดก้านด้วยสีเขียวลงมานะคะมีความโค้งๆเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นโดยการแต้มสีน้ำตาลลงไปเพราะว่าก้านดอกไม้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีแค่สีเขียวอย่างเดียวหรอกใช่ไหมโอเคค่ะหลังจากนั้นเราจะมาเติมใบกันนะคะใบก็จะไม่เป็นแบบโค้งไปทีเดียวจะมีแบบหงิงๆงอๆเล็กน้อยโดยใบจะมีลักษณะยาวเรียวแบบนี้นะคะเราก็ใช้เทคนิคเดิมค่ะก็คือเว้นสีขาวไว้บ้างนะคะเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็แต้มสีเขียวอีกสีหนึ่งลงไปในที่นี้นะคะเราใช้สีแซฟกรีนซึ่งเป็นสีที่เราชอบมากๆนะคะก็แต้มลงไปเพื่อให้ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นอย่าลืมเว้นให้เห็นพื้นหลังสีเขียวเข้มที่เราได้ระบายเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็เว้นสีขาวไว้เล็กน้อยอีกเช่นเคยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาทำให้ดูเป็นพิเศษมากขึ้นโดยการดีดสีลงบนพื้นหลังนะคะในที่นี้เราจะใช้สีฟ้านะคะให้เราตัดกระดาษที่มีลักษณะคล้ายดอกทิวลิปนะคะมาคอยบังตัวดอกเอาไว้แบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นหยดน้ำกระเด็นลงไปมากบนตัวดอกเพราะว่ามันจะเป็นจุดเด่นเกินไปนะคะนี่ค่ะเราก็ดีดไปบริเวณข้างเคียงดอกนะคะเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับเล็กน้อยตรงที่แบบว่าตุ้มลงไปเป็นหยดใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็มาเก็บรายละเอียดกันนะคะตรงไหนที่เป็นรอยน้ำไม่สวยงามแบบว่าเราไม่ชอบเราก็มาเก็บรายละเอียดตอนนี้ได้นะคะหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วเส้นลายเส้นปิ้งนี่เองค่ะดอกทิวลิปแบบจริงจังก็เสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูวิธีการวาดดอกทิวลิปแบบจริงจังแบบ3ดอกลองระบายสีอื่นๆดูบ้างนะคะเพื่อนๆก็สามารถใช้สีที่ชอบมาเพิ่มเติมเป็นดอกทิวลิปดอกอื่นๆได้แบบนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการระบายดอกทิวลิปแบบร้องเพลงนะคะ มีหน้าการ์ตูนด้วยแล้วก็ใส่คำพูดทำเป็นการ์ดต่างๆได้ด้วยค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือวาดตัวดอกลงไปแบบนี้นะคะ ให้มี3หยักอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็เว้นรอยสีขาวๆตรงตาไว้ด้วยเพราะหลังจากนี้นะคะเราจะได้ระบายเป็นแววตาได้นะคะ ทีนี้ก็ให้ระบายตัวดอกนะคะด้วยสีม่วงแล้วก็ระบายน้ำเพื่อให้ดูแบบเป็นสีอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็แทรกสีแดงลงไปเล็กน้อยนะคะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ระบายก้านด้วยสีเขียวนะคะโค้งๆแบบเดิมแล้วก็ระบายใบแบบนี้ค่ะให้ใบมีลักษณะชี้ขึ้นเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าดอกทิวลิปเนี่ยร่าเริงนะคะแล้วก็ร้องเพลงอยู่นะคะหลังจากนั้นก็เติมคำพูดลงไปนะคะจะเป็นคำพูด Good morning หรือว่า Have a nice day หรือ Happy birthday อะไรก็ได้นะคะทีนี้นะคะเราก็มาทำตากันค่ะให้เพื่อนๆวาดวงกลมลงไปนะคะแล้วก็เว้นสีขาวๆเอาไว้ส่วนที่เป็นแววตานะคะในที่นี้เราจะเว้นสีขาวๆเป็น2วงกลมข้างในนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มาทำเป็นรูปปากค่ะโดยการใช้สีแดงอ่อนหรือจะแต้มรอยที่แก้มด้วยแบบนี้ก็ได้ค่ะทีนี้ก็มาเติมเส้นใบกันนะคะเพื่อนๆเส้นใบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะจะดูเป็นการ์ตูนมากขึ้นทีนี้เราก็อาจจะเติมตัวโน้ตลงไปนะคะจะได้ดูเหมือนกับว่าทิวลิปกำลังร้องเพลงอยู่นะคะเราก็เติมไปประมาณ 3-4 ตัวแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อให้ดูเป็นการที่มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นเราก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะปึ๊สๆแบบนี้เป็น2เส้นนะคะทิวลิปก็จะดูมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มาตัดเส้นขอบปากกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาตกแต่งพื้นหลังเพิ่มในที่นี้เราจะวาดวงกลมสีเหลืองให้เหมือนกับเป็นฟองลงไปแบบนี้เสร็จแล้วค่ะนี่ก็คือทิวลิปร้องเพลงและเช่นเดียวกันนะคะเราก็มีแถมท้ายด้วยการวาดทิวลิปร้องเพลง3ดอกค่ะจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ตอนที่วาดตานะคะเพื่อนๆก็สามารถทำช้าๆได้นะคะระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำพลาดเนี่ยนะคะมันจะแก้ยากนะคะแต่ก็ไม่ใช่แก้ไม่ได้นะคะก็คือวาดสีเข้มเนี่ยสีดำจะแก้ยากเสร็จแล้วค่ะนี่ก็คือทิวลิปร้องเพลงเอาละค่ะนี่ก็คือผลงานทิวลิปทั้งหมดในวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์หรือกด subscribe เพื่อคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย